อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดงอก Channel Don't forget to subscribe to White Mustache Channel YouTuber from Thailand สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับมาขี่รถ3 ล้อเล่นนะครับ ดีใจที่วันนี้มีแฟนคลับครบ 2,000 คนแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับแฟนคลับที่เมตตาติดตามรับชมช่องพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับเป็นเวลาหลายปีมากนะครับที่พ่อใหญ่หนวดงอกทำมานะครับขอบคุณเพื่อนๆยูทูบเบอร์ที่ให้กำลังใจกันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับพ่อใหญ่หนวดงอกไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับพ่อใหญ่หนวดงอกยังคงยึดหลักในการทำ YouTube เป็นช่องที่ดูง่ายดูสบายนะครับตอนนี้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆช่องพ่อใหญ่หนวดงอกของเราเป็นช่องที่เนื้อหาสาระสบายๆนะครับดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ขอสวัสดีนะครับอย่าลืมติดตามผลงานเก่าๆที่พ่อใหญ่หนวดงอกทำไว้หลายตอนมีคนดูแค่17 ครั้งพ่อใหญ่หนวดงอกก็มีกำลังใจนะครับที่สำคัญที่สุดก็ขอบพระคุณทีมงานนะครับทีมงานตัดต่อนะครับที่ร่วมทำงานมาด้วยกันเป็นเวลา4 ปีแล้วนะครับกว่าจะมีแฟนคลับครบ 2,000 คนต้องใช้เวลาถึง4 ปีนะครับเพราะว่าช่องพ่อใหญ่หนวดงอกไม่ทำเนื้อหาที่เสี่ยงนะครับไม่มีคำไม่สุภาพนะครับนี่ครับวิวข้างทางนะครับเด้อฟังดนตรีไปนำฟังพ่อใหญ่หนวดเว้าไทยไปนำเว้าลาวไปนำนะครับเด้อสไตล์พ่อใหญ่หนวดงอกนี่แหละครับนี่ก็ว่างพระองค์นะครับเนี่ยมองนี้น้ำอยู่ว่างพระองค์ครับผมพ่อใหญ่หนวดงอกก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับเด้อ
สำหรับพ่อใหญ่หนวดงอกตอนฉลองมีแฟนคลับ 2,000 คน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับขอบคุณจากใจครับ